การเดียวอะได้ดิแต่อย่างนี้ไม่มีปืนนะเว้ยที่ข่าวมึงเจ็บแค่ปืนไม่ใช่ตัวกูมันจะไหวอ่ะเจ็บเหี้ยอะไรไม่เลย รอบไปแล้วรอบเลย